ในคลิปนี้ผมจะมาแชร์เทรด Forex บนมือถือด้วยเทคนิคซิกแซกเก็บสั้นทองคำโดยจะใช้แค่2 ไทม์เฟรมคือ5 นาทีและ1 นาทีทำกำไร$179ตั้งแต่เริ่มต้นมือใหม่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนลองดูคลิปนี้ให้จบนะครับสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกและยังไม่มีบัญชีเทรดก็สามารถคลิกลิงก์เปิดบัญชี XM ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยหรือไม่ก็สามารถทำตามในคลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินเข้ามาแล้วสิ่งที่ผมอยากให้ได้ทำกันก่อนเลยก็คือการเปิดบัญชีเพิ่มเติมตรงนี้ก็คลิกเข้ามานะฮะสำหรับคอมพิวเตอร์ PC เพื่อนๆก็สามารถติ๊กเลือกขั้นตอนตามผมได้เลยลักษณะนี้สำหรับบนมือถือเพื่อนๆก็สามารถทำได้เหมือนกันก็จะมีแอป XM โหลดได้ทั้ง Play Store แล้วก็ App Store นะก็ให้เพื่อนๆติดตั้งแล้วก็ล็อกอินเข้ามาได้เลยหลังจากนั้นให้เพื่อนๆทำตามนี้นะฮะให้กดคลิกลูกศรขวาซ้ายตรงนี้ก็จะขึ้นบัญชีเทรดของเราให้กดบวกเพิ่มบัญชีใหม่ก็ให้เรากดคลิกบัญชีจริงแล้วก็เลือก MT5 หรือว่า MT5 ประเภทบัญชีเริ่มต้นให้ใช้เป็น Standard แล้วก็ดำเนินการต่อเลเวลตรงนี้แนะนำให้ใช้เป็น1 ต่อ 1,000 แล้วก็สกุลเงินนะครับก็จะให้ใช้เป็น USD ดอลลาร์นะครับและที่สำคัญที่สุดตรงนี้เลยรหัสพันธมิตรให้เพื่อนๆกดป้อนแล้วใส่ MTT 123แบบนี้ก็จะเป็นการสนับสนุนในคลิปนี้และเวลามีโบนัสเงินคืนแล้วก็เงินฝากเพื่อนๆก็จะได้รับสิทธิ์นั้นด้วยนั่นเองอย่าลืมใส่กันนะครับหลังจากนั้นติ๊กถูกตรงนี้ดำเนินการต่อก็จะให้ตั้งรหัสผ่านของเราในบัญชีเทรดนี้โดยรหัสผ่านนี้นะครับเราก็จะนำไปล็อกอิน MT5 หรือว่า MT5 ซึ่งจำเป็นต้องมีตัวเลขภาษาอังกฤษแล้วก็อักขระพิเศษอย่างน้อย1ตัวเมื่อเราตั้งรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับกดดำเนินการต่อได้เลยแค่นี้นับก็จะเป็นการสร้างบัญชีเทรดใหม่เป็นที่เรียบร้อยคราวนี้เราจะใช้ MT5 หรือว่า MT5 ในการเทรดนะครับก็ให้ไปโหลดในส่วนของ MT5 นะหรือว่า Meta Trader 5มีทั้งใน Play Store แล้วก็ App Store หลังจากที่เราโหลดแล้วก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยถ้าเปิดมาครั้งแรกนะครับก็จะมีในส่วนของคำต้อนรับขึ้นมาลักษณะแบบนี้ก็ให้กดยอมรับตรงนี้นะฮะซึ่งทีนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของเมนูด้านล่างลักษณะนี้ก็ให้เพื่อนๆมาดูด้านซ้ายบนตรงนี้นะกดเข้าไปนะครับก็จะเป็นการเริ่มต้นแล้วก็สังเกตปุ่มบวกตรงนี้คลิกเข้าไปแล้วทีนี้นับให้เพื่อนๆพิมพ์ค้นหา XM Global ก็จะมีขึ้นมาให้เราได้เลือกก็เลือกเป็นอันแรกนะครับหลังจากนั้นจะมีให้เราได้ลงชื่อเข้าใช้ซึ่งตรงนี้นับก็คือหมายเลข MT แล้วก็รหัสผ่านที่เราได้ตั้งไปก่อนหน้านี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับมาที่แอป XM แล้วเลือกไปที่ขีดซ้ายด้านบนแบบนี้ก็จะมีในส่วนของเมนูให้ได้เลือกนะฮะแล้วก็เลือกไปที่พื้นที่สมาชิกกดต่อไปก็ให้เพื่อนๆมาดูภาพรวมบัญชีเมื่อกี้เราก็ได้เปิดบัญชีจริงเอาไว้แล้วถูกไหมครับก็ให้เราเลือกบัญชีนั้นแล้วก็หลังจากนั้นสังเกตในส่วนของปุ่ม3 จุดนะฮะก็กดเข้าไปได้เลยให้เราคลิกเลือกข้อมูลบัญชีก็จะมีในส่วนของข้อมูลให้มาแบบนี้ให้เพื่อนๆนับสังเกตในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้นะฮะต้องเลือกให้ตรงกันกับใน MT5 นะซึ่งของผมเนี่ยก็จะเป็น XM Global MT5 9นะครับก็ให้มาเลือกตรงนี้เป็น XM Global MT5 9ให้ตรงกันแบบนี้แล้วก็หมายเลข MT นะฮะให้ Copy ไปเลยให้ใส่ตรงนี้นะฮะช่องลงชื่อเข้าใช้แล้วก็กรอกรหัสผ่านที่เราได้ตั้งไปก่อนหน้านี้ก็ตรวจสอบให้เรียบร้อยหลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยทีนี้สำหรับการตั้งค่าเริ่มต้นให้เพื่อนๆทุกคนจิ้มตรงหน้าจอให้มีเมนูกลมๆแบบนี้ขึ้นมาหรือถ้าคนไหนไม่ขึ้นมาเลือกตรงสัญลักษณ์ตรงนี้ก็ได้เนาะก็จะเป็นการตั้งค่าอินดิเคเตอร์ให้กดบวกตรงนี้แล้วเลือกตรงซิกแซกหลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนช่วงเวลาจาก12เป็น5ส่วนตัวเลขอื่นไม่เปลี่ยนนะครับก็จะใช้ปกติเลยแล้วก็รูปแบบสีเลือกตามที่ตัวเองถนัดได้เลยหลังจากนั้นให้กดบันทึกขวาบนตรงนี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาหน้าแรกแค่นี้ก็เป็นการเซตติ้งอินดิเคเตอร์ซิกแซกที่จะใช้เทรดในคลิปนี้แล้วนั่นเองซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากดูแนวทางนี้เต็มๆอย่างละเอียดทีละสเต็ปก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ที่คลิปก่อนหน้านี้ของผมได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าจะให้อธิบายใหม่ในคลิปนี้นะมันก็จะยาวไปนั่นเองเดี๋ยวผมก็จะให้ไปดูออเดอร์จริงๆในการเทรดกันเลยโอเคอันนี้ก็เป็นการเทรดจริงนะครับอย่างแรกเลยเมื่อเปิดกราฟมาผมเปิดไทม์เฟรม15 นาทีก่อน
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็วิ่งเป็นกรอบไซด์เวย์ออกข้างอยู่นะฮะโดยถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปซีรีส์แชร์เทรด Forex บนมือถือ EP 1 และ EP 2 มาเนี่ยผมก็จะรอ M15 Break Swing Zigzag ทางใดทางหนึ่งก่อนแล้วค่อยรอคอนเฟิร์มเทรดถูกไหมครับแต่ในวันนี้เนี่ยผมก็จะมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงเนื่องจากว่าเพื่อนๆได้นำไปใช้แล้วนะครับอินบ็อกมาบอกว่ารอจังหวะนานไปหน่อยครับพี่แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยกราฟมันค่อนข้างวิ่งเป็นกรอบไซด์เวย์นะครับผมก็จะลดไทม์เฟรมนะฮะใช้ M5 แล้วก็ M1 ในการเทรดคลิปนี้นะครับให้ได้ดูกันว่าจะสามารถทำกำไรได้ไหมอย่างในตอนนี้ในส่วนของ M5 นะก็มีการเกิดบอสหรือชนะสวิงซิกแซกก่อนหน้าลงมาได้แล้วก็มีการปิดแท่งแบริตเต็มแท่งแบบนี้ผมก็จะมองว่าเป็นการคอนเฟิร์มเรียบร้อยมีโอกาสที่กราฟอาจจะวิ่งลงไปต่อได้นั่นเองนะฮะแล้วย่อมาดู M1 นะเพื่อหาจุดโซน Key Level โดยผมก็จะใช้ฟิโบเข้ามาช่วยถ้าเป็นดาวเทนนะครับก็จะตีจากจุดไฮลงมาหาจุดโลของสวิงซิกแซกลักษณะนี้ก็จะได้โซนรอคอยแล้วนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะตั้งเซลล์ลิมิตเอาไว้ 38.2 โซนแรกแล้วก็เพิ่มหลอดนิดนึง 0.3 ตั้งไว้โซน 50 อีกโซนหนึ่งแล้วก็รอดูนะฮะว่ากราฟจะเป็นยังไงโดยทีนี้เนี่ยถ้ากราฟมีการวิ่งลงไปสร้างโลใหม่เราก็สามารถลากฟิโบลงมาตามได้นะฮะเหมือนกับในจังหวะนี้ผมก็มีการลากมาไว้ตรงนี้สวิงโลใหม่นั่นเองก็ทำให้ได้จุด Key Level อันใหม่ด้วยผมก็ลากลงมาตามไว้ตรง 38.2 กดส่งคำสั่งเรียบร้อยแล้วก็ลากออเดอร์ 0.3 ไว้โซน 50 ก็จะได้ตามรูปแบบแพทเทิร์นเทรดขาลงแล้วนั่นเองนะครับ A few minutes later โอเคเปิดมาอีกทีตอนนี้กราฟขึ้นมาเทสถึง2แนวแล้วนั่นเองผมก็ตั้งเซลล์ลิมิตเอาไว้โซนสุดท้าย 61.8 อีก1ออเดอร์จะได้ตามแผน3ออเดอร์นะครับตรงกับโซนที่ผมรับความเสี่ยงได้นั่นเองนะฮะทีนี้ผมก็ตั้ง TP เอาไว้ตรงครึ่งส่วน 11.8 แล้ว SL ลากไว้สวิงไฮด้านบนแล้วก็ออเดอร์ที่เหลือนะครับทำเหมือนกันเลยเอาไว้ตรงจุดเดียวกัน TP เอาไว้ 11.8 ส่วน SL ลากไว้สวิงไฮแล้วทีนี้เนี่ยผมให้ดูการเซตฟิโบนิดนึงที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็เลขตามตรงนี้เลยนะครับเพิ่มตรง 11.8 เข้ามาซึ่งเหตุผลที่ต้องเพิ่มเข้ามานะครับหลังๆเนี่ยกราฟนะครับวิ่งไม่สุดนะไม่ถึงสวิงไฮและสวิงโลที่ผมคาดการไว้นะครับผมก็เลยต้องปรับเปลี่ยนเพิ่มครึ่งส่วนกึ่งกลางขึ้นมาเป็น 11.8 ก็จะเป็นจุด TP ก่อนสวิงโลและสวิงไฮนั่นเองนะครับก็ตอนนี้บวกฟ้าทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็กราฟวิ่งลงมาถึง 23.6 ผมก็จะใช้เป็นจุดเช็คพอยต์กันทุนผมก็มีการลากเอาไว้ตรงหน้าทุนออเดอร์แรกทั้ง3เลยนะครับกดส่งคำสั่งเรียบร้อยแบบนี้ก็คือปิดประตูขาดทุนติดลบแล้วนั่นเองต่อไปก็รอให้กราฟวิ่งลงไปถึง TP หรือจะมาโดนหน้าทุนก็รอลุ้นอย่างเดียวเลยแต่ที่แน่ๆเซตอัพ3ออเดอร์นี้จะทำกำไรแน่นอน 100% เอาละเปิดกราฟมาอีกทีช็อกเลยขึ้นมาโดน BE หน้าทุนนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้เฝ้าจอเนาะปิดกราฟแป๊บเดียวเองนะฮะกราฟมีการเด้งขึ้นเลยแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเซตนี้นะครับก็สามารถทำกำไรมาได้143เหรียญแต่น่าเสียดายนะครับอีกนิดเดียวจริงๆจะลงไปถึง TP แล้วซึ่งตอนนี้นะครับกราฟก็มีการขึ้นมาเทส 38.2 อีกครั้งหนึ่งผมก็ทำการกดย้ำไม้ลงไปอีก 0.2 หลอตมองว่าน่าจะสามารถลงไปถึงเป้าแรกตรง 11.8 ที่ตั้ง TP เอาไว้ก่อนหน้านี้นะฮะเพราะว่าจากที่ผมเทสมาเนี่ยถ้ามีการทะลุลงไปเกินกว่า 23.6 แล้วโอกาสที่จะลงไปแตะ 11.8 มีค่อนข้างสูงเลยแต่เมื่อกี้เนี่ยเหมือนกราฟนะฮะมีการพักตัวก่อนแล้วก็ขึ้นมาโดนหน้าทุนนะครับผมมองว่าน่าจะมีโอกาสที่จะลงไปถึงเป้าหมายตามแผนแรกได้อยู่นะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆพอใจกำไรแล้วนะครับไม่ต้องกดย้ำแบบผมอีกก็ได้นะฮะแต่ผมตั้งเป้าหมายไว้ 5,000 บาทในวันนี้ก็เลยกดย้ำลงไปอีกออเดอร์นึงอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับซึ่งกราฟหน้างานจริงเนี่ยก็ค่อนข้างโหดร้ายนิดนึงบางทีก็อย่างที่ผมโดนเนาะขึ้นไปกิน SL ก่อนแล้วก็ค่อยลงมาอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยก็พยายามมีสติทำตามแผนพลาดได้แต่ต้องเรียนรู้อะแดปปรับเปลี่ยนหน้างานจริงๆถ้าเพื่อนๆเทรดไปนานๆมีภาพจำแบ็กเทสที่ดีเดี๋ยวสมองมันก็จะสร้างการรับมือต่อสถานการณ์นั้นๆหรือเรียกว่าประสบการณ์จะช่วยให้อยู่รอดนั่นเอง
เหมือนกับในออเดอร์นี้ของผมสุดท้ายยังไงลงมาถึงที่พี่ 11.8 เป็นที่เรียบร้อยตามแผนเซตอัพเทรดขาลงที่ได้ตั้งเอาไว้โอเคนะครับเพื่อนๆก็ได้เห็นวิธีการเทรดทอง Forex บนมือถือด้วยเทคนิค Scalping ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับว่าทำยังไงบ้างผมขอสรุปนิดนึงสำหรับในคลิปวันนี้ก็ปิดบวกทำกำไร$179หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 5,787 บาทเป็นเคสสตั๊ดดี้แชร์เทรดสั้นๆเมื่อวันอังคารโดยใช้ไทม์เฟรม5นาทีและ1นาทีในการเทรดจบงานนั่นเองและถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาอยู่หน้าจอแต่อยากเทรดแนวทางในคลิปนี้จริงๆผมก็มีในส่วนของกลุ่ม Signal Alert แจ้งเตือนในการหาจุดบอสแล้วก็ช็อคตอนที่กราฟสามารถชนะสวิงก่อนหน้าได้โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเฝ้าจอรอเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถสแกน QR Code ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยซึ่งกลุ่มนี้นะครับก็มีมูลค่านะแต่ผมไม่ได้เก็บเงินเพิ่มเติมอะไรทั้งสิ้นขอแค่เพื่อนๆทำตามกฎเงื่อนไขแล้วก็สามารถเข้ามาจอยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมก็ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะฮะและที่สำคัญเลยถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีใหม่อย่าลืมนะใส่รหัสพาร์ทเนอร์ MTT 123ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะก็สามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมก็จะอ่านแล้วก็จะตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับก็ก่อนจากกันนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปสไตล์แบบนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ